ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับตู้เครื่องเสียงรถยนต์นะครับฟังในบ้านนะครับชุดเครื่องเสียง12นิ้วนะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับเป็นเหล็ก2ก้อนเล่นคู่กับ8นิ้วนะครับผ้าม่วงหมวกแคปล่า8ดอกนะครับแล้วก็แหลมอีก6ดอกนะครับก็ใช้ปรี7แบนนะครับโนโนโก้นะครับเล่นนะครับแล้วก็ปีใหม่นะครับไว้ร้องคาราโอเกะแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธนะครับรับสัญญาณได้นะครับก็ไม่ต่ำกว่า10เมตรนะครับไม่ต่ำกว่า10เมตรนะครับหรือไม่เกิน20เมตรนะครับประมาณนั้นแล้วก็มีวัดโวลต์นะครับเอาไว้ดูไฟสำหรับเวลาเร่งเบสหรือเร่งอัดแรงๆนะครับอย่าให้ตกเกินไปนะครับก็นี่ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็ทำแบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือพอร์ตอินพุตนะครับที่เอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์พ่วงอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมก็ส่วนชุดนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะครับสั่งมานะครับในชุดราคา 25,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตชิ่งนะครับเป็นตัวจ่ายกระแสไฟนะครับเข้าผ่านคาปา2ลูกนะครับเข้ากับ Power Card D 2,500 วัตต์แล้วก็ AB 2 Channel นะครับของ D Dragon นะครับ 2,200 วัตต์นะครับเล่นเสียงกลาง8ดอกนะครับตัวเดียวอันนี้ก็เป็นสายลำโพงซับนะครับก็เหมือนเดิมครับก็ใช้ง่ายนะครับก็ถอดเสียบง่ายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบบวกลบนะครับที่เอาไว้พ่วงกับแบตเตอรี่นะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสายกาวนะครับสำหรับไฟดูดไฟอะไรนะครับก็ผมเชื่อมไว้เรียบร้อยนะครับก็ต่อกับหัวปลั๊กนะครับอันนี้เราไปเสียบที่ดินเลยนะครับส่วนสวิตช์ไฟสีก็อยู่ด้านหลังนะครับอันนี้เปิดนะครับอันนี้คือตัวปรับไฟสเต็ปนะครับเดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันเลยนะครับผมว่าชุดนี้จะประทับใจไหมครับเกินคุ้มนะครับราคาเนี่ยครับชุดนี้ก็ถือว่าแรงนะครับแรงระดับหนึ่งเลยนะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็เลือกสีได้นะครับสั่งตามสเปคได้นะครับทุกแนวครับจัดให้ได้ตามคำขอครับแล้วก็มาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับรับชมครับ